วัสดีค่ะโชว์ได้ทำคลิปการขยายพันธุ์ต้น Golden Sedum หรือ Sedum Adolphii ไว้แล้ว ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูนะคะ สามารถไปชมย้อนหลังกันได้ โชว์จะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ค่ะ วันนี้น้องๆจากการปักชำนะคะ โตขึ้นและสีสวยเข้มแล้ว และสังเกตได้ว่าน้องๆเริ่มโตช้าลงโดยดูจากใบนะคะที่ยอดเริ่มเล็กลงนั่นเอง อาจจะเป็นเพราะว่ารากเริ่มเจริญเติบโตจนไม่มีที่จะไปต่อแล้ว เนื่องจากอยู่ในภาชนะที่จำกัด และเพื่อให้น้องได้มีพื้นที่เจริญเติบโตเพิ่มขึ้นนะคะ วันนี้โชก็จะมาเปลี่ยนกระถางพร้อมกับเพิ่มดินให้น้องต้นนี้กัน ไปชมขั้นตอนการเปลี่ยนกระถางแล้วก็การลงปลูกต้น Golden Sedum กันค่ะไปเลือกกระถางกันค่ะและใบนี้น่าจะเหมาะกับน้องนะคะนี่มีสีเหลืองแมทช์กันเข้ากันกับ Golden Sedum ต้นนี้เลยกระถางเซรามิกใบนี้นะคะโชว์ได้มาจากร้านมือสองนะคะแล้วก็นำมาเจาะรูที่ก้นกระถางค่ะใส่ตะข่ายนะคะเพื่อกันดินร่วงหล่นดินที่ใช้ก็เหมือนเดิมนะคะเป็นดินปลูกแคคตัสหรือไม้อวบน้ำผสมเพอร์ไลท์ค่ะค่อยๆหย่อนน้องลงไปค่ะแต่โชว์จะไม่เอาดินที่รากออกนะคะเพราะถ้ารากถูกทำลายหรือกระทบกระเทือนมากน้องก็จะใช้เวลาในการพักฟื้นนานนั่นเองและมาดูต้นแม่กันบ้างค่ะนี่ต้นนี้เลี้ยงแบบตากแดดตากฝนเลยนะคะเจอแดดแบบตรงๆเลยประมาณวันละ 5-6 ชั่วโมงสีก็จะเข้มสวยแบบนี้ส่วนกระถางนี้โดนแดดน้อยกว่านะประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะสียังไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่เดี๋ยวรอให้แข็งแรงอีกสักนิดก็ค่อยนำไปสอนแดดกันอีกสักทีนึงสีเขาจะได้เข้มสวยแบบต้นแม่แบบนี้ส่วนเด็กน้อยจากการวางใบนะคะนี่อายุ7 เดือนก็มีล้มหายตายจากกันไปบ้างนะคะบางต้นไม่ได้ไปต่อนะอย่างเช่นต้นนี้นะคะใบแห้งโอ้ยมีเพลี้ยด้วยตรงไหนมีช่องว่างโชก็จะเอาใบใหม่นะคะมาวางแทนที่อันนี้เป็นเมนโดเซ่นะคะไม่ใช่สีดำอะโดฟิไอนะนี่ก็ไม่น่าจะได้ไปต่อนะเนี่ยเล็กจิ๋ววางไว้ก่อนนี่ค่ะอายุ7 เดือนได้มาเท่านี้เองต้นเล็กค่ะและเมื่อเปลี่ยนกระถางเรียบร้อยแล้วก็นำน้องไปวางไว้ในที่มีแดดรำไรนะคะรอจนกว่าน้องจะปรับสภาพกับดินใหม่ได้แล้วก็สามารถนำไปวางโดนแดดแบบเต็มวันได้เลยต้นนี้สามารถเลี้ยงแบบตากแดดตากฝนได้สบายเลยค่ะส่วนการเลี้ยงและดูแลนะคะเหมือนไม้อวบน้ำทั่วๆไปเลยค่ะก็คือรดน้ำนะคะเมื่อดินแห้งแล้วหรือประมาณอาทิตย์ละครั้งขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแล้วก็สภาพของดินที่ใช้ในการปลูกด้วยค่ะหรือถ้าไม่รดน้ำเลยนะคะเป็นเดือนก็สามารถอยู่ได้โดยไม่ตายนะคะเพราะว่าน้องมีใบอันอวบอิ่มค่ะสะสมน้ำไว้ที่ใบนะคะเขาก็จะดึงน้ำจากใบนะคะไปเลี้ยงลำต้นนะคะอยู่ได้สบายไม่ต้องรดน้ำเลย
สวยอืดถึกและทนแนะนำน้องต้นนี้เลยค่ะ Golden Sedum หรือ Sedum Adolphii หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ขอให้มีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงไม้อวบน้ำแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ